สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาชมนะครับเจ้า Tiger Cat นะครับคันนี้คันที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับผมก็วันนี้จะมาลงรายละเอียดลึกกันนิดนึงนะครับก็คันนี้ติดตั้งสน็อกเกิลนะครับแล้วก็ยก2นิ้วช่วงล่างเต็มระบบแล้วก็เปลี่ยนยางนะครับโชว์ครับแล้วก็ปีกนกนะครับปรับองศาดอกเฮาครบเลยมีกันสะบัดด้วยคันนี้ครับแล้วก็มีลูกหมากด้วยนะครับต่อมาครับก็อัปเกรดเรื่องของระบบเบรกด้วยนะครับเพราะคันนี้เนี่ยใช้อยู่ที่บนเกาะช้างนะครับขึ้นลงเขาเป็นประจำนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยมีตัวเปิดหน้าผ้าเบรกนะครับแล้วก็รูระบายด้วยนะครับทำให้ผ้าเนี่ยมันไม่ทื่อนะครับผมแล้วก็การขับขี่เนี่ยจับชุดกับผ้าเบรกตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นผลที่น่าพึงพอใจนะครับในงบเพียงประมาณ 7-8,000 บาทนะครับแล้วแต่รุ่นรถนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนก็นี่ครับติดตั้งแล้วนะครับคันนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ผ้าเบรกก็เป็นสีเขียวนะครับเป็นผ้าเบรก600องศาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยดีขึ้นนะครับประมาณ 30% เลยนะครับผมก็สนใจครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับตัวนี้เป็นตรงรุ่น Tiger เลยนะครับผมต่อมาครับก็เรื่องทั้งหมดสวยแล้วเราก็มาดูเรื่องระบบไฟกันบ้างนะครับนี่ครับให้ดูของเก่ากับของใหม่โอ้โหต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิงนะครับก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมหลอดด้วยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยนี่ครับให้ดูเลยว่าคือรถมันใหม่ขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นอะไหล่แท้โตโยต้าแน่นอนนะครับใสๆนะครับวัยรุ่นชอบแบบนี้เลยนะครับผมอะไหล่แท้โตโยต้าอีซูซูมิตซูนิสสันนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับผมคันนี้ครับไว้วางใจให้ผมนะครับทำต่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอนต์นะครับแล้วก็ลำโพงนะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกด้วยหน้าหลังนะครับตรงนี้แน่นอนครับผมจัดให้เนียบๆเลยนะครับผมสุดท้ายครับขาดอะไรไปไม่ได้นะครับเพื่อความอุ่นใจในการใช้รถนะครับหรือว่ามีโอกาสได้เข้าป่านะครับก็ติดตั้งนะครับชุดวินซ่อนนะครับในกันชนเดิมนะครับตัวนี้เป็นวินท็อปสปีดนะครับ 12,500 ปอนด์ถัดวินตรงรุ่นครับตรงรุ่นของ Tiger Sportrider นะครับผมมาถึงตรงนี้ครับถ้าสนใจแต่งรถนะครับนึกถึงร้านเรานะครับเบอร์โทรครับ0972500444ครับผม